ไอทีปัจจุบันสวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับปลั๊กพ่วงขนาดใหญ่ที่น่าใช้นะครับผมตั้งใจจะซื้อมาใช้เองกับเครื่องมือช่างนะครับกับห้องเครื่องมือช่างที่ผมจะทำการรีวิวนี่แหละนะครับผมมีการจัดพื้นที่ใหม่แล้วก็อยากได้ปลั๊กพ่วงที่ค่อนข้างแข็งแรงและมีเบรกเกอร์ด้วยนะครับแล้วลากสายจากไกลๆมาเป็นไฟที่จะสามารถรองรับกำลังวัตต์สูงนะครับปลั๊กพ่วงตัวนี้มาพร้อมเบรกเกอร์ช้างนะครับ20 แอมป์ค่อนข้างดีแล้วก็ตัวนี้เป็นเต้ารับมาตรฐานนะครับแข็งแรงดีส่วนตัวนี้สังเกตดูเป็นโครงสแตนเลสนะครับแต่ไม่มีฝาครอบกันน้ำคุณควรจะต้องใช้ในพื้นที่โกดังหรือว่าในบ้านนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยค่อนข้างดูหนากว่ายี่ห้ออื่นนะสังเกตดูมีหมุดนะครับโดยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นมีหมุดตัวนี้มีขาสามารถที่จะกันน้ำหกกันน้ำเลอะได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้มีน็อตกันดึงกันกระชากดึงกระชากได้เพราะว่าเขามีตัวนี้บีบสายอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นสายขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นสายขนาด2คูณ 2.5 สแควร์มิลลิเมตรนะครับเป็นสาย VCT เส้นใหญ่มากก็แนะนำครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับความยาวผมสั่งความยาวมา20 เมตรออกแบบมาได้ดีราคาไม่แพงนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมผมเลือกสินค้ามาใช้เองก็ต้องเลือกที่คิดว่ามีคุณภาพอยู่แล้วนะครับท่านใดที่กำลังมองหาตัวนี้แนะนำเลยแต่แนะนำว่าสำหรับหัวปลั๊กตรงนี้แนะนำว่าเสียบนิ่งๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาเคลื่อนไหวหรือเสียบบ่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันยังมีจุดด้อยอยู่นิดนึงตรงนี้มันหมุนได้ผมไม่แน่ใจว่าการที่มันหมุนได้เนี่ยมันจะทำให้สายไฟพันกันด้านในหรือเปล่านะครับลองดูส่วนประกอบภายในของหัวปลั๊กนะครับสังเกตดูเขาก็จะมีสายไฟใหญ่ขนาด2คูณ 2.5 นี่ 2.5 สแควร์มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หมุนเข้ากับเต้าเสียบแบบนี้ตัวปลั๊กนะครับแข็งแรงดีเส้นใหญ่ด้วยนี่ครับขันเข้าไปแน่นๆแบบนี้สามารถรองรับไฟได้สูงสุด16 แอมป์ตามสเปคของเขาก็น่าจะโอเคนะครับซึ่งตรงนี้กันน้ำด้วยเวลาใช้งานแนะนำว่าให้ดึงตรงๆถอดตรงๆดึงออกมาแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้หมุนนะปกติระวังการหมุนตรงนี้ด้วยนะครับหรือคุณจะซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนเพื่อให้มั่นใจก็ได้นะครับแต่ต้องดูว่าปลั๊กที่คุณจะเอามาใส่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็สามารถรองรับ16 แอมป์ได้หรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าตัวนี้โอเคมากนะครับสามารถดันเข้าไปแบบนี้ได้เลยเนี่ยครับแล้วก็หมุนหนีบในการดึงก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ตรงๆเลยนะครับเพราะว่าตอนที่คุณดึงเนี่ยสามารถที่จะจับแน่นๆแล้วก็ดึงออกได้นะครับปลั๊กแบบเนี้ยเขาเอามาพ่วงแล้วดึงไฟกระแสสูงไปใช้งานผมชอบตรงนี้นะครับแข็งแรงมากก็แนะนำครับยิ่งมีเบรกเกอร์ตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ยโอเคมากๆนะครับในการเสียบใช้งานก็แนะนำแบบนี้นะครับให้คุณเสียบไปก่อนนั่นนะครับประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเปิดเบรกเกอร์ครับลองเช็คดูนิดนึงสังเกตดูที่ขั้วนะครับเขามี L กับมี N เช็คนิดนึงตรงนี้ L ตรงนะครับตัวนี้ N ไม่มีไฟ L มีไฟกรณีที่คุณเสียบปลั๊กไปแล้วเพื่อความมั่นใจลองเช็คดูอีกนิดนึงครับถ้าเกิดคุณมาเช็คแล้วไม่มีไฟแบบนี้แสดงว่าขา N มีไฟก็ต้องสลับหัวปลั๊กนะครับสลับหัวปลั๊กใหม่ครับสลับให้ถูกต้องกับด้านแบบนี้นะครับพอคุณมาเช็คอีกทีหนึ่งโอเคขั้ว L มีไฟแล้วนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับสามารถใช้งานได้ปกติดีตัวนี้เป็นเบรกเกอร์20 แอมป์เขาจะตัดไฟเมื่อมีการลัดวงจรหรือมีดึงกระแสไฟมากกว่า20 แอมป์นะครับก็แนะนำปลั๊กพ่วงแบบนี้ก็เป็นที่นิยมในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ในบ้านที่คิดว่าไม่ค่อยได้โยกย้ายนะครับเพราะว่าสายไฟเป็นเส้นใหญ่แล้วมันหนักนะครับบ้านไหนที่คิดว่าต้องการใช้เครื่องอบผ้าหรือเครื่องที่ดึงกระแสไฟฟ้าสูงเช่นหม้อต้มน้ำร้อนขนาดใหญ่หรือเตาปิ้งย่างไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับดึง 2,000 วัตต์แน่ๆนะครับคุณก็ควรจะซื้อปลั๊กพ่วงรวมถึงสายขนาดใหญ่2คูณ 2.5 สแควร์เมตรขึ้นไปนะครับก็แนะนำครับผมยืนยันให้ว่าตัวนี้ค่อนข้างดีสายไฟเส้นใหญ่แล้วก็ปลั๊กตรงนี้แข็งแรงมากนะครับยืนยันเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมว่าถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊ก2ขาแบบนี้เป็นยังไงบ้างแข็งแรงดีตัวนี้หนักมากนะครับตัวนี้หนักจริงๆนะครับเวลาที่คุณดึงเนี่ยสังเกตดูเดี๋ยวผมจะดึงนะเนี่ยครับปลั๊กเขาแน่นนะครับก็เลยดึงยากหน่อยเนี่ยครับแน่นดีแล้วถ้าเกิดเสียบขาแบบเกาหลีแบบนี้เล็กๆนะครับตัวนี้ไม่ใช่มาตรฐานมก.ไทยปัจจุบันนะตัวนี้มันเล็กกว่าเป็นขาเรียวเล็กเกาหลีสมัยโบราณนะครับลองมาดูนิดนึงนี่นะครับยังแน่นอยู่นะแน่นมากถือว่าตัวปลั๊กเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับเอาใหม่นี่นะครับลงไปแล้วนะครับแน่นมากเลยโอเคเนี่ยครับดึงขึ้นมาได้แต่ก็มีนิดหน่อยเพราะว่าเขาเป็นขาเล็กนะถือว่าโอเคแน่นดี
เนี่ยครับผมพยายามดึงด้วยมือดึงไม่ออกนะครับก็ค่อนข้างแน่นดียืนยันว่าปลั๊กพ่วงตัวใหญ่ตัวนี้ใช้งานได้ดีจริงนะครับสามารถเสียบปลั๊ก3ขาได้ด้วยตัวนี้เป็นโซนอฟนะครับแน่นดีถือว่าผ่านครับตัวเบรกเกอร์ช้างตัวนี้ก็โอเคได้มาตรฐานราคาไม่แพงสามารถที่จะสั่งซื้อไปใช้งานได้ผมเอาสินค้าดีๆมาแนะนำท่านใดต้องการให้ทดสอบตรงไหนหรือแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ